สับไฟเลยเหรอขวานสับไฟเลยเหรอครับหมดแล้วไฟใกล้จะหมดแล้วนั่นมันสับหมูแล้วคุณ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้อัพตีนกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับช่องนันดีเวิร์ดวันนี้เราจะมารีวิว เราจะมารีวิวเพโดวิลใช่ไหม เพ ครับ โดวิล เป็นรถดับเพลิงจะมาลองแกะดูว่ามันเล่นยังไงใช่ไหมครับ ครับ เรามีจริงๆเราก็มีเซตอื่นด้วยแล้วเราก็ได้เซตนี้มาเพิ่ม นี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะว่ามันเป็นยังไงเล่นยังไงแล้วมันมีอะไรให้บ้างนะเบื้องต้นนะเขาก็จะมีอะไรนะมีรถให้1 คันแล้วก็มีขวานมีอะไรนะ หัวใจดับเพลิง หัวใจดับเพลิงอันนี้เป็นแป้งโดสีน้ำเงินเอามาทำเป็นน้ำแล้วก็มีแป้งโดสีแดงสีเหลืองเอามาทำเป็นไฟได้ว้าวว้าวเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ เก่งเลย แกะกันเลยตัดออกก่อน ตัดไม่ออก ตัดไม่ออก ตัดออกแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าด้านในแป้งโดสีเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ เปิดได้ไหมครับ มาครับ โอ้มันแข็งขนาดนั้นเลยนะโอ้นี่ไหนขอดูสีที่เอาไว้ใช้เป็นไฟหน่อยวู้นี่สีแดงกับสีเหลืองเลยอันนี้เอาไว้เป็นน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็จะทำกันเลยนะครับ โอเคโอ้นี่เราสามารถทำเป็นรูปขวานก็ได้แล้วก็มีรูปอะไร เนี่ยขวาน โอ้ใช่ อันนี้ขวานอื่นของคันติโร่ สามารถทำเป็นถังดับเพลิงนี่เราลองทำเป็นรูปถังดับเพลิงก่อนดิแป้งนุ่มนิ่มมากเลยนะเนี่ย ให้ดูวิธีการทำ ไหน แบบนี้ ดูที่เอามาให้เพื่อนดูอ๋อนี่กล่องเขาให้ทำเป็นไฟแล้วก็มีเป็นน้ำใช่ไหมลูก ครับ นี่เป็นถังดับเพลิง อันนี้เป็นที่หัวใจดับเพลิง นี่ถ้าทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปถังดับเพลิงแบบนี้เลยแต่พอดีว่าแป้งเรามันนิ่มไปหน่อยมันเลยดึงไม่ค่อยขึ้นนะคะเกิดเหตุไฟไหม้หน่วยกู้ภัยช่วยกู้ภัยทีครับ ครับ เตรียมน้ำเร็วเตรียมน้ำเร็ว น้ำเลยครับ เตรียมน้ำเลยฟีโอ้ดับไฟน้ำหมดเติมน้ำหน่อยแล้วนี่อันนี้เติมได้ไหม นี่ไง เติมน้ำที่รถดับเพลิงหน่อยครับเติมน้ำที่รถดับเพลิงหน่อยดูสิไง กดลงมาเลยโอ้น้ำพุ่งกดไหมแล้ว ก็ไม่ออก ออกไหมเติมน้ำต้องเติมน้ำนะเติมน้ำ จะใช้หัวใจดับเพลิง โอ้นี่ออกมาเป็นเส้นน้ำเลย อันนี้ สีเหมือนน้ำเลยยืดออกมายืดไว้เอาใส่ถังรถดับเพลิงเร็วไฟจะได้สงบลงไปใส่น้ำลงไปดับเพลิงเลยดับเพลิงเร็วทุกคนกำลังต้องการความช่วยเหลือโอ้น้ำมาแล้วจุ่มไฟเริ่มหายแล้วไฟเริ่มจะมอดแล้วเพิ่มเร็วเติมน้ำเพิ่มเข้าไปเลยฉีดเข้าไปเลย ฉีดไม่ออก น้ำทะลัก น้ำล้นเร็วไฟลุกลามขึ้นอีกแล้วต้องใส่น้ำเยอะๆเลยเดี๋ยวจะดับเพลิงไม่ได้ดับเลยใช้ขวาน ป้องสับไฟเลยเหรอขวานสับไฟเลยเหรอครับป้องอ๋อไฟกระจายดับน้ำอีกดับน้ำเพิ่มน้ำไฟใกล้จะหมดแล้วนั่นมันสับหมูแล้วคุณ เอาไปดับเพิ่ม น้ำแค่ นี่ไงยืดลงมาเย้ดับไฟได้แล้วนักดับเพลิงตัวน้อย เย้ดับเพลิงด้วยนะครับแล้วก็เป็นรีวิวของเราแล้วนะครับ
เป็นแป้งเพโดใช่ไหมครับ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องอันนันยูนิเวิร์สด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้อัสตินกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ